ในตำนานเมืองฝ่าป่าหิมพานต์นั้นมีเรื่องเล่าของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิดเช่นราชสีห์อันมีลำตัวเป็นสิงห์แต่มีศีรษะเป็นช้าง กินนรีและสัตว์แปลกๆอีกมากมายในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้นมีอยู่สองอย่างที่นับว่าเป็นเทพที่มีอิทธิฤทธิ์คือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหาและอีกหนึ่งคือพญานาคราชเจ้าแห่งบาดาลพญานาคมีวิมานอันเป็นทิพย์อยู่ในเมืองบาดาลส่วนพญาครุฑก็มีวิมานจิมพรีอยู่ทั้งเซิงเขาไก่ลาดและได้รับพรเป็นอมตะบ่มีศาสตราวุธใดๆที่สามารถทำให้ได้แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์กล่าวกันว่าองค์พญาครุฑมีนามว่าท้าวเว้นไตรเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวสุบรรณซึ่งหมายถึงขนวิเศษมีกายเป็นรัศมีสีทองมีเดชะอำนาจมากมายที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลายอาศัยเกาะอยู่ต้นงิ้วอาศัยผลไม้และน้ำดอกไม้จากต้นงิ้วเป็นอาหารทิพย์ลูกพญาครุฑจะโตขึ้นนับเวลาอายุเป็นข้างขึ้นข้างแรมตามจันทคตเติบโตโดยบุญกุศลที่เคยทำมาหากลูกครุฑตนใดมีบุญญาธิกามากมายอำนาจจะบันดาลให้เกิดผลต้นงิ้วทิพย์และน้ำหวานจากดอกไม้มาบำเรอลูกครุฑตนนั้นและลูกครุฑตนดังกล่าวจะเดินไวอย่างรวดเร็วนาคและครุฑต่างเป็นสัตว์ที่คู่กันมาตามตำนานมีเรื่องเล่ากันว่าในขณะที่พระพรหมกำลังสร้างโลกอยู่นั้นพระทักษะประสาบดีได้ยุกลูกสาวทั้ง13คนให้และเกิดบุตรหลานเป็นจำนวนมากโดยนางกันทรูหนึ่งในบรรดาลูกสาวทั้ง13คนนั้นได้เป็นมารดาของนาคและงูอีก 1,000 ตัวส่วนนางวินตาผู้เป็นน้องก็ได้ให้กำเนิดไข่2 ฟองซึ่งต้องใช้เวลาพักเนิ่นนานนางวินตาทนรอบ่ไหวจึงทุบไข่ฟองหนึ่งแตกเป็นตัวออกมาบุตรของนางวินตาเมื่อออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นทรายเครื่องนกแต่มีสภาพร่างกายบ่สมบูรณ์เพราะออกมาจากไข่เร็วเกินไปดังนั้นบุตรทรายเครื่องนกก็กราบทูลมารดาให้ล่อไข่อีกฟองแตกตัวออกมาโดยวิธีธรรมชาติก็จะได้บุตรทรายเครื่องนกที่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์จะมีบุญญาธิการและพละกำลังมหาศาลและจะคอยให้ความช่วยเหลือนางวินตาพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงพอกล่าวจบบุตรเครื่องนกตนแรกก็บินจากนางไปและเลยไปเป็นสารถีให้พระสุริยะเทพและมีนามเรียกว่าอรุณเทพบุตรซึ่งถือว่าเป็นพี่ชายของพญาครุฑต่อมานางกันทรูและนางวินตาได้พนันกันว่ามาที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่เราถ้วยเทพและอสูรกวนน้ำอมฤตที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่บนสวรรค์นั้นมีหางสีหยังถ้าไพ่แพ้ก็ต้องเป็นคารับไส้ตลอดไปนางวินตาเลือกตอบว่าหางของม้านั่นเป็นสีขาวส่วนนางกันทรูนั่นได้ตอบว่าหางของม้านั่นเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วนางกันทรูก็ได้หู้แจ้งแล้วว่าหางของม้านั่นเป็นสีขาวและนางกันทรูย่านแพ้จึงได้คิดอุบายขึ้นมาโดยให้ลูกงูทั้ง1,000 ตัวนั้นเข้าไปพันอยู่รอบๆหางของม้าให้หางของม้านั่นเบิ่งคือเป็นสีดำและเมื่อม้าตัวนั้นแล่นมาถึงนางทั้งสองก็เห็นหางของม้าเป็นสีดำนางวินตาเลยจำต้องยอมแพ้และกลายเป็นขารับใส่ของนางกันทรูในขณะนั้นเองไข่ฟองที่2ของนางวินตาก็ได้ฟักตัวออกมาเมื่อแรกเกิดร่างกายก็ขยายตัวออกใหญ่โตจนจดฟ้าดวงตากระพริบคือกับฟ้าแลบเวลาขยายปีกบรรดาขุนเขาก็ตกใจต้องปราดหนีไปพร้อมกับพระพายรัศมีพวยพุ่งออกมาจากกายสว่างไสวเป็นที่อัศจรรย์มีลักษณะดังไฟไหม้ไปทั่วทั้ง4 ทิศกระทำให้ถ้วยเทพต้องตกใจสำคัญว่าเป็นพระอัศนีต่างพากันมาบูชาเพื่อขอความคุ้มครองหลังจากนั้นก็ได้บินออกไปตามหานางวินตาผู้เป็นมารดาจนพบนางวินตาจึงได้เล่าเรื่องเล่าที่ถูกนางกันทรูใส่กลโกงในการพนันจนต้องมาเป็นทาสรับใช้พอทราบเรื่องเขาก็เฮ็ดให้บุตรชายเครื่องนกของนางวินตารู้สึกโกรธแค้นนางกันทรูและนาคเป็นอันมากจึงเฮ็ดให้บุตรชายเครื่องนกของนางวินตาเป็นศัตรูกับพวกนาคและงูตลอดมา
พ่อกันเทื่อใดก็ต้องต่อสู้กันแต่นางวินตาก็ได้ขอร้องและไล่ห้ามไว้บ่ให้ไปเฮ็ดอีหยังกับฝ่ายนางกันทรูและเหล่านาคอีกพ่อต้องการรักษาคำพูดและรักษาสัจธรรมที่ได้ตกลงกันไว้นั่นบุตรชายเครื่องนุกของนางวินตาก็เลยย่อมอยู่กับนางวินตาและย่อมเป็นขารับใส่นางกันทรูและบรรดาลูกๆของนางคือนาคกับงูพันตัวนั้นด้วยในที่สุดบุตรชายเครื่องนุกของนางวินตาก็เลยเข้าเจรจาอิสรภาพกับนางกันทรูและเหล่านาคให้แก่มารดาของตนนางกันทรูจึงได้ขอแลกกับน้ำอมฤตเพื่อแลกกับอิสรภาพของนางวินตาบุตรนางวินตาก็เลยบินไปหาน้ำอมฤตในทันทีในระหว่างทางก็ได้พบกับฤาษีกัสสปะเทพบิดรผู้เป็นบิดาซึ่งได้แนะนำให้บุตรนางวินตาบินไปยังทะเลสาบแห่งหนึ่งและจับกินเต่ายักษ์และสร้างที่กำลังต่อสู้กันเพื่อเพิ่มพลังในระหว่างการเดินทางไปหาน้ำอมฤตบุตรนางวินตาจึงได้จับสัตว์ทั้งสองกินแล้วออกบินต่อไปพอมาถึงต้นไทรต้นหนึ่งก็เลยแวะลงไปเกาะที่กิ่งต้นไทรนี้มีฤาษี4 ตนกำลังบำเพ็ญอยู่พอบินลงมาเกาะจึงเฮ็ดให้กิ่งต้นไทรหักบุตรนางวินตาจึงจับกิ่งไม้นั่นไว้เพื่อบ่ให้ฤาษีทั้ง4 ตนตกลงไปฤาษีทั้ง4จึงเรียกบุตรของนางวินตาว่าครุฑแปลว่าผู้แบกหรือซึ่งยกของหนักได้บุตรของนางวินตาจึงได้ชื่อว่าพญาครุฑตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเมื่อข่าวพญาครุฑจะมาขโมยน้ำอมฤตฮู้ถึงพระอินทร์จึงสั่งให้เพิ่มเหล่าบรรดากำลังทหารสวรรค์ให้เข้มแข็งโดยสั้นนอกให้เหล่าเทวดาสวรรค์และทูตสวรรค์รักษาไว้ให้น้ำมออมฤตอยู่ตรงกลางกงจักรที่มีงูยักษ์2 ตัวหมุนกงจักรและจุดไฟล้อมรอบเอาไว้เพื่อป้องกันและขัดขวางเมื่อพญาครุฑเดินทางมาถึงก็ได้ต่อสู้กับเหล่ากองทัพสวรรค์อย่างดุเดือดและก็ใส่ปีกกระพือล่มพัดเหล่าทหารสวรรค์จนแตกพ่ายเหล่าบรรดาทหารสวรรค์บ่สามารถต้านทานฤทธิเดชอำนาจของพญาครุฑได้จึงได้พ่ายแพ้และสูญสลายไปจนหมดสิ้นแล้วจึงบินพุ่งลงไปอมน้ำในมหาสมุทรมาพ่นลับไฟที่ลุกอยู่ล้อมรอบกงจักรนั้นและกินงูที่กำลังหมุนกงจักรอยู่นั่นอีกด้วยแล้วจึงเข้าไปซิ่งเอาน้ำอมฤตกลับมาไถ่ตัวมารดาพระอินทร์จึงเข้าคัดขวางจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นพระอินทร์ใส่สายฟ้าฟาดเข้าบริเวณปีกของพญาครุฑเข้าอย่างจังสายฟ้าของพระอินทร์มิอาจทำอันตรายต่อพญาครุฑได้เลยในที่สุดพระอินทร์จึงย่อมแพ้ต่อพญาครุฑและพญาครุฑจึงได้มอบขนปีกให้กับพระอินทร์1 เซนเพื่อเป็นเกียรติแก่พระอินทร์และนับจากนั้นพญาครุฑจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวสุบรรณแปลว่าคนวิเศษเรื่องเล่าการลบครั้งนั้นเลยเรื่องลือลวงลู่ไปถึง3 โลกธาตุจนล่อนถึงพระนารายณ์ต้องลงมาช่วยปราบจนเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างพระนารายณ์และพญาครุฑต่อสู้กันจนฟ้าลั่นแผ่นดินสะเทือนแต่ทั้งพระนารายณ์และพญาครุฑต่างก็บ่มีไผแพ้หรือไผชนะทั้ง2จึงยุติศึกและทำสัญญาเป็นไมตรีต่อกันโดยพญาครุฑสัญญาจะรับเป็นพาหนะให้กับพระนารายณ์ตลอดไปและเป็นทรงครุฑปักอยู่บนรถศึกของพระนารายณ์ส่วนพระนารายณ์ก็ได้ให้พรความเป็นอมตะแก่พญาครุฑและบ่มีไผทำร้ายได้เสร็จแล้วพญาครุฑจึงได้นำเอาน้ำอมฤตไปไถ่ตัวนางวินตาผู้เป็นมารดาในเวลาต่อมาเศร้าลับแลและพวกพญานาคอยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของพวกเฮาผู้ที่สามารถจะพบเห็นพญาครุฑได้นั้นต้องเคยมีบุญรวมกันจึงจะสามารถรับรู้ถึงกันและกันได้เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคได้เช่นกันล้วนต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาต่อกันมาตั้งแต่อดีตกาลทั้งนั้นบ่แม่นเรื่องสาธารณะที่จะหูกันได้ทั่วกันไปเส้นสามัญเรื่องของพญาครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์แต่คนทั่วไปบ่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นักความเป็นจริงแล้วเรื่องเล่าของพญาครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามากเพราะทางฮินดูเขานับถือครุฑเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งได้ทีเดียวความเชื่อเกี่ยวกับพญาครุฑ
คือสัตว์หิมพานต์อย่างหนึ่งแต่บ่แม่นสัตว์สามัญธรรมดาเพราะพญาครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพกายทิพย์เป็นอมตะซึ่งมีอำนาจเทียบเท่ากับผู้เป็นพระเจ้าครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์อย่างหนึ่งคนโบราณยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าครุฑเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองมหาอำนาจอย่างเล็กน้อยคนใดที่เกิดมาแล้วมีลักษณะปากคล้ายพญาครุฑท่านว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิดภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเรื่องครุฑนี่คนโบราณจึงเชื่อถือกันมาแม้กระทั่งเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวข้องกับครุฑก็เป็นเครื่องรางของขลังที่มีความหมายมีอานุภาพมากมายมหาศาลโดดเด่นหลายประการสิทธิอำนาจพญาครุฑสัตว์กายทิพย์ที่บ่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะนับเป็นเรื่องลี้ลับที่มีผู้รู้พยายามค้นคว้าที่มาแห่งพลังงานอำนาจดังกล่าวจนเกิดการสร้างเครื่องร่างต่างๆขึ้นอำนาจพญาครุฑสามารถจำแนกได้8ประการโดยเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้คือ 1. อำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 2. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยและทั้งปวงทูตผีปีศาจกลัวบ่กล้าเข้าใกล้ 3. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 4. ปกปักคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพัน 5. เป็นเมตตามหานิยม 6. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ 7. ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโศกลาภนานาประการ 8. สัตว์ร้ายเขี้ยวง่าสารพัดงูเหี่ยวเขี้ยวขออสรพิษบ่กล้าเข้าใกล้เพราะเกรงบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุดคาถาบูชาพญาครุฑตั้งนะโม3จบคารุปิจะกิติมั่นตังมะอะอุโอมพญาครุฑรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทุกคนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา